วันนี้ Kids Cooking มีวิธีตกแต่งคัพเค้กสวยๆมาฝากน้องๆกันค่ะ เราจะใช้บัตเตอร์ครีมหลากสีเลยมาตกแต่งคัพเค้กวิธีทำง่ายมากๆไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะหลังจากที่เราผสมสีบัตเตอร์ครีมตามชอบแล้วนะคะก็นำบัตเตอร์ครีมมาบีบลงบนคัพเค้กให้ทั่วเลยค่ะเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยเชอร์รี่แค่นี้คัพเค้กของเราก็เปลี่ยนหน้าตาเป็นคัพเค้กสีสันสดใส Colorful แล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ